ましょうかมาทักทายแฟนๆกันเลยครับ1 2 3สวัสดีครับเอ็นดีครับでは一人ずつ挨拶もしましょうเดี๋ยวเรามาทักทายแฟนๆทีละคนนะครับคิดถึงดูนะครับไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับคิดถึงนะวิจิครับไม่จำได้ทีมฮารุโกะคิดถึงดูนะครับครับミクロスランバーサルカンツはい26エンティムコンサートツアーブレイザーウェイにお越しいただきありがとうございます。ขอบคุณมากเลยครับที่มาร่วมดูคอนเสิร์ต Reach the Way ปี 2026 นี้ด้วยกันครับいや本当にルネの熱気が本当にすごいですね。รู้สึกว่าวันนี้ energy ของทุกคนดีมากๆเลยครับツアータイトルの通りですね。限界突破でいきますよ。ก็ตามไทเทลของคอนเสิร์ตเลยนะครับก็คือเราจะแบบว่ามุ่งไปสู่เป้าหมายฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันครับ踊る準備できてますか？เตรียมตัวพร้อมไหมครับทุกคนก็ดีใจมากเลยที่ได้จัดเอเชียทัวร์เป็นครั้งที่2นะคะยังก็ได้กลับมาพบเจอกับทุกคนได้ครบ9คนในครั้งนี้ครับそれにしてもルネの声がすごくてเสียงของทุกคนตอนนี้แบบสุดยอดมากๆเลยครับเสียงกรี๊ดสุดยอดตอนที่ฮารุนะขึ้นมาที่เวทีเท่ไหมครับ嬉しくないですか皆さんดีใจไหมที่เราได้กลับมาที่กรุงเทพแบบไม่ได้มานานแล้วそろそろマキさんちょっと声のチェックをお願いしてもいいですか？そうですね。ให้มากิเดี๋ยวเช็คเสียงของทุกคน
บอกว่ามันจะเช็คก่อนให้ผมเช็คเถอะครับ Okay. We're gonna see how much energy you guys have today. Okay. Let's see. Okay. We're gonna divide you guys into two, okay? First floor, you guys, and then the next second floor, okay? So we're gonna go first floor first, okay? You guys ready? Yeah. Okay. First floor, Lune, make some noise! Okay, next we're gonna go second floor. Second floor. Everyone ready? Yeah! Okay. Second floor, Lune, make some noise! You know, I was really excited for today's concert in Bangkok. Because last year, you guys were crazy. Everyone was crazy. So I'm ready for you guys to be more crazy today, okay? Everybody make some noise!